มาตรา3วงหลักว่าบุคคลย่อมมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ตามบทกฎหมายก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินนี้ใช้บังคับหรือได้มาซึ่งโฉนดที่ดินตามบทแห่งประมวลกฎหมายนี้ 2. ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อครองชีพหรือกฎหมายอื่น